อ
อีกหลายนะ โตตัวนี้กินจุนะคะ มีอีกหลายตัวนะฮะโตนะฮะมีหลายชุดแบงค์เขียวมาได้บุญด้วยนะครับตามความเชื่อนะครับผู้ที่ให้นะครับบอกว่านอกจากส่วนหัวที่ต้องรับภาระในการนำแล้วนะคะส่วนหางนะคะลำตัวนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องประสานกันด้วยนะคะส่วนหางนี่เมื่อยกว่าใช่ค่ะต้องก้มแนวตลอดเวลานะคะแล้วอากาศข้างในลมไม่ได้โกรกอย่างข้างนอกนะคะแถวตัวเห็นก็บอกแล้วสีแดงกินง่ายใบใหญ่มาแล้วตัวน้อยใบใหญ่เลยลูกเดี๋ยวดูใกล้ๆนะ3 4 5 6 7 8ต้องพับนิดนึงนะจะได้ง่ายนิดนึงนะคะพับครึ่งก็ได้นะไว้จ่านะย้ำไปหมดเลยมีเล่นด้วยนะมีลูกเล่นของเขานะคะก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเรียนแบบเรียนแบบนะครับการนะทำไมคะปัดแมลงวันต้องกวัดตลอดนะฮะสังเกตดูการเยอะยากนะที่จะสีเขียวอาจจะกลมกลืนกับหญ้านะครับเห็นไหมเลือกแต่ไม่เห็นชัดไงคะเห็นชัดกว่าตอนนี้มีคนชี้เป้าด้วยนะครับวางเลยลูกวางเลยลูกวางเลยสังเกตปากเขาจะเป็นเหลี่ยมๆนะคะค่อนข้างที่จะคาบยากนิดนึงนะตัวละครพวกนี้นะฮะก็จะมีสลากเฉพาะนะครับแล้วก็ทำยากด้วยใช่ค่ะนะครับแต่ละชุดจะอายุใช่ค่ะมีอายุการใช้งานนะคะก็จะผุพังไปตามกาลเวลาเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็จะมีการเขาเรียกว่ามาซ่อมแซมทำนกแล้วก็ทำโตด้วยของแต่ละคณะนะครับว่าแต่ละทีมจะได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็ผลเป็นอย่างไรบ้างอย่างงับมือน้องนะลูกเห็นไม่ชัดนะคะไม่ชัดนะครับต้องเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงได้ไหมคะถ้าไม่ได้พับให้โตได้นะคะเอาได้นี่ทั้งหมดทั้งสิ้น
วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ค่ะ ที่อยู่จนสุดท้ายนะครับ ค่ะนะคะ